ยังไม่ได้เก็บเลยครับไม่ได้เก็บเลยครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดลองแผงรถกระป๋องกล่องนะครับผมที่มาใหม่นะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมว่ามันจะสามารถแต่งได้หมูได้ไหมนะฮะแล้วก็รีโมทของเขานะครับจะไม่เหมือนทั่วไปนะฮะจะมีการกดสไลด์ได้นะครับปรับความเร็วได้2ระดับนะครับมาลองดูว่ามันจะออกตัวได้ไหมนะฮะว่ามันจะเปิดดีเลย์ได้หรือเปล่านะครับลองดูไปเลยลองกินกันจัดๆไปเลยนะฮะปุ่มไม่ต้องใส่ก็ลองระยะใกล้นิดนึงนะฮะลองเปิดดูลองก็ผมจะมาลองอีกรอบหนึ่งนะครับ